เจริญพร เช้ามาฟังธรรมดีนะดีกว่าตอนบ่ายนั่งฟังนะส่วนใหญ่ก็หลับเช้าเพิ่งจะหลับเสร็จมาธรรมะนะพยายามเรียนไว้นะของดีของวิเศษในโลกไม่มีอะไรยั่งยืนสักอย่างเดียวทุกอย่างผ่านมาแล้วก็ผ่านไปคนในโลกมันก็หลงต่อสู้แย่งชิงกันใส่ร้ายป้ายสีกันเบียดเบียนกันอยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างลืมไปอย่างหนึ่งนะว่าไม่มีอะไรที่จะได้มาจริงหรอกกระทั่งชีวิตร่างกายเราได้มามันก็ได้มาชั่วคราวไม่นานเราก็ต้องคืนเจ้าของเมื่อร่างกายเราก็ต้องคืนไปสู่ความเป็นธาตุดินน้ำไฟลมไปจิตนี่ก็เป็นธาตุอันหนึ่งนะเป็นวิญญาณธาตุก็เกิดดับหมุนเวียนไปจิตดวงใหม่มันก็ไม่ใช่ดวงเดิมอย่างพวกคนจำนวนมากนะก็คิดว่าพวกเรามีจิตวิญญาณอยู่พอเราตายแล้วจิตใจของเราดวงเนี้ยออกจากร่างนี้นะไปเข้าร่างใหม่อันนี้เป็นมิจฉาทิฏฐินะคิดว่าจิตเนี่ยเที่ยงจิตเป็นอมตะไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่รู้หรอกว่าจิตเองเกิดดับตลอดเวลาถ้าเราภาวนาอย่างไม่ละเอียดพอเราก็เห็นว่าจิตมีดวงเดียวจิตอยู่กับตัวเราเดี๋ยวก็วิ่งไปที่ตาแล้วก็วิ่งกลับมาวิ่งไปที่หูแล้วก็วิ่งกลับมาวิ่งไปที่จมูกที่ลิ้นที่กายแล้วก็วิ่งกลับมาวิ่งไปคิดแล้วก็วิ่งกลับมาเราคิดว่าจิตมีดวงเดียวอันนี้พอสติปัญญาของเรายังไม่แก่กล้าพอต้องฝึกอีกถ้าฝึกแล้วเราจะเห็นจิตเกิดที่ไหนก็ดับที่นั้นนะจิตนั้นเกิดดับสืบเนื่องกันอย่างรวดเร็วเกิดที่ตาก็ดับที่ตาเกิดที่หูก็ดับที่หูเกิดที่ใจก็ดับที่ใจเกิดตรงไหนก็ดับตรงนั้นนะจิตที่เกิดที่ตากับจิตที่เกิดที่หูมันก็คนละดวงกันนะทำหน้าที่ได้แตกต่างกันอย่างจิตที่เกิดที่ตาก็ทำหน้าที่เห็นรูปจิตที่เกิดที่หูมันทำหน้าที่ฟังเสียงเราอย่าหูไปเห็นรูปทำไม่ได้จิตมันเกิดดับทางโน้นทางนี้ในทวารทั้งหกคนจำนวนมากนะตั้งแต่ก่อนพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้นะพวกหนึ่งก็คิดว่าตายแล้วสูญไปเลยไม่มีอะไรเหลืออีกพวกหนึ่งคิดว่าตายเฉพาะร่างกายแต่จิตวิญญาณเนี่ยไม่ตายเดี๋ยวก็จะกลับมาเกิดเหมือนเคยเห็นไอ้ปูใส่ฉวนไหมนะมันตัวมันโตขึ้นมันก็เปลี่ยนเปลือกไปหาหอยเปลือกหอยอันใหม่เข้าไปอยู่ให้คิดว่าตัวเดิมแต่ย้ายบ้านให้คิดว่าจิตนี้ก็ดวงเดิมแต่ย้ายบ้านก็ย้ายที่อยู่ย้ายร่างกายใหม่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้นะท่านพบว่าการคิดว่าตายแล้วสูญก็เป็นมิจฉาทิฏฐิตายแล้วเกิดให้ตัวเก่าไปเกิดนะก็เป็นมิจฉาทิฏฐิท่านภาวนาท่านก็รู้แจ้งแทงตลอดนะจริงๆแล้วขันธ์ห้านะมันเกิดดับหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน
จิตเองก็เกิดดับแล้วก็เกิดดับรวดเร็วมากรวดเร็วอย่างเวลาเราจะเห็นรูปบางอย่างนะแล้วกว่าเราจะคิดได้ว่านี่เป็นรูปอะไรรูปผู้หญิงรูปผู้ชายรูปหมารูปดอกไม้อะไรเงี้ยแล้วก็กว่าใจเราจะยินดียินร้ายขึ้นมานะมีกระบวนการที่จิตทำงานต่อเนื่องกันนะจำนวนมากนะจิตเกิดดับเกิดดับต่อเนื่องกันจำนวนหลายดวงเลยเริ่มแต่จิตไปเห็นรูปตามันมองเห็นนะจิตนะอาศัยตาไปดูรูปจิตที่เห็นรูปนะเกิดแล้วดับทันทีนะชั่วขณะเดียวเท่านั้นนะดับปั๊บไปมันมีจิตอีกดวงหนึ่งนะเป็น messenger รับข้อมูลจากภาพที่เห็นนะส่งเข้ามาสู่จิตส่วนกลางนะคนละดวงกันนะจิตมันรับข้อมูลเข้ามามีการประมวลข้อมูลมีการวิเคราะห์ข้อมูลกว่าจะรู้ว่านี่คือรูปอะไรพอรู้ว่ารูปอะไรแล้วก็มีจิตมาตัดสินเองว่าต่อไปนี้จิตจะเกิดกุศลหรือเกิดอกุศลเลือกไม่ได้เราเลือกไม่ได้เพราะงั้นอย่างแค่ตาเราเห็นรูปนะมีจิตเกิดดับสืบเนื่องตั้งเยอะนะกว่าจิตเราจะเกิดกุศลอกุศลยินดียินร้ายอะไรขึ้นมาเกิดกุศลอกุศลยินดียินร้ายขึ้นมาแล้วนะก็ไม่ได้จบแค่นั้นก็จะมีกระบวนการที่จิตมันทำงานต่อเนื่องไปอีกก่อนที่มันจะตกผวังค์มันจะลงจากวิถีที่ขึ้นมารับอารมณ์ทางตาต่อเข้ามาที่ใจนะก่อนที่มันจะตกผวังค์ลงไปนะมันมีการเซฟข้อมูลนะคล้ายๆคอมพิวเตอร์เลยต้องบอกว่าคอมพิวเตอร์มันคล้ายๆจิตมากกว่านะเพราะจิตมันเกิดก่อนคอมพิวเตอร์อย่างเวลาเราชัตดาวน์เครื่องนี้นะมันไม่ได้ดับทันทีมันต้องเซฟข้อมูลลงไปก่อนแล้วมันถึงจะปิดเครื่องได้จิตนะพอมันขึ้นมาเสวยอารมณ์จะเป็นกุศลอกุศลก็ตามเถอะก่อนที่มันจะลงภวังค์จบกิจกรรมอันนี้มันเป็นการเก็บข้อมูลเอาไว้บุญหรือบาปที่เราทำนะไม่ได้สูญหายไปถูกเก็บบันทึกลงไปในภวังคจิตแล้วก็ถัดจากนั้นเวลากระทบอารมณ์ครั้งใหม่จิตก็ขึ้นจากภวังค์จิตขึ้นจากภวังค์นะแล้วขึ้นมารับอารมณ์อย่างเวลาเรานอนหลับลึกๆเนี่ยจิตอยู่ในภวังค์ไม่รับรู้อะไรข้างนอกอย่างมากก็มีอารมณ์เก่าๆฝันอะไรต่ออะไรตามอารมณ์เก่าๆไปนี่พอจิตสมมติว่าเรานอนหลับสนิทอยู่นะแล้วมันมีสิ่งบางสิ่งมากระตุ้นให้ตื่นนะสังเกตดูให้ดีตอนที่จิตมันขึ้นจากภวังค์นะมันยังไม่รู้นะว่าอะไรทำให้มันตื่นขึ้นมาไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำให้ตื่นเป็นเสียงแปลกๆหรือเป็นกลิ่นแปลกๆอย่างบางคนตื่นขึ้นมาเนี่ยต้องใช้เวลานิดหนึ่งถึงจะรู้ว่าโอ้เมื่อกี้ตื่นขึ้นมาเพราะมันมีเสียงคล้ายๆผู้ร้ายปีนบ้านเราละอย่างเงี้ยค่อยๆขึ้นมานะทำงานเป็นช็อตขึ้นมานี่พอแปลความหมายได้นะผู้ร้ายขึ้นบ้านใช่ไหมใจเขากลัวนะค่อยทำงานต่อเนื่องกันไปถ้าใจกลัวสะสมโมหะไว้นะไอ้ใจกลัวนี่เป็นโทสะนะใจไม่สบายเครียดก็สะสมความเคยชินคนไหนเคยขี้กลัวนะมันจะยิ่งขี้กลัวมากขึ้นนะคนไหนขี้โลภแล้วตามใจกิเลสเรื่อยๆก็ขี้โลภมากขึ้นคนไหนขี้โกรธนะตามใจโกรธแล้วก็ตามใจตัวเองเรื่อยๆมันก็จะโกรธเก่งขึ้นเรื่อยๆสะสมนะเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกสะสมเอาไว้นะในภวังคจิตภวังคจิตก็เป็นจิตชนิดหนึ่งนะเป็นจิตอีกชนิดหนึ่งเหมือนจิตที่ไปรู้รูปจิตที่ไปได้ยินเสียงอะไรพวกนี้หรือจิตที่คิดนึกปรุงแต่งนะ
ว่านี้ชั่วนี้ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจิตนะมีสารพัดจิตนะมีมากมายทำงานต่อเนื่องกันเป็นช็อตไปอย่างหลวงพ่อตอนหัดภาวนาตอนที่เห็นสภาวะอันนี้ทีแรกนะนอนหลับอยู่แล้วตอนตื่นนะจิตมันขึ้นจากภวังค์รู้สึกเลยจิตมันผุดขึ้นมาจากความว่างๆผุดปุ๊บขึ้นมาทีแรกนะเหมือนรู้แต่ไม่รู้ว่ารู้อะไรนะแล้วต่อมาจิตมันขยายความรับรู้ออกมามันรู้ความรู้สึกนึกคิดแล้วมันขยายความรับรู้ไปอีกนะรู้ร่างกายเห็นร่างกายนอนท่านั้นท่านี้อะไรนะเห็นมันทำงานเป็นช็อตค่อยๆฝึกนะแล้วเราจะรู้ว่าจิตไม่ได้มีดวงเดียวแต่จิตมีทีละดวงนะทำงานต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจิตนั้นเกิดดับตลอดเวลาถ้าเราเห็นตรงนี้เราจะรู้เลยว่ามันไม่มีตัวเราที่แท้จริงนะไอ้สิ่งที่เราคิดว่าตัวเรานะมันผ่านกระบวนการปรุงแต่งมาทั้งช่วงหนึ่งแล้วมันถึงจะมาสรุปว่านี่ตัวเรานะเพราะจริงๆแล้วตัวเราไม่มีแต่ของที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปทั้งสิ้นไม่มีสิ่งที่เป็นตัวตนถาวรอะไรทั้งสิ้นฟังดูยากนะที่จริงไม่ได้ยากแค่ละเอียดเท่านั้นเองเราก็ต้องพยายามฝึกตัวเองให้สติของเราเร็วขึ้นนะถ้าสติเราเร็วเราก็จะเห็นกระบวนการเหล่านี้ได้ถ้าสติเราอืดอาดล่าช้ากว่าสติจะเกิดนะโอ้ยเนิ่นนานเราก็จะหลงผิดนะว่าจิตมีดวงเดียวแล้วจิตดวงนี้วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปทางตาแล้วก็วิ่งกลับมาเคยเห็นแมงมุมไหมแมงมุมชักใยใช่ไหมเดี๋ยวก็วิ่งไปข้างซ้ายเดี๋ยวก็วิ่งไปทางขวาแล้วก็กลับมาอยู่ตรงกลางทุกทีนะเราให้คิดว่าจิตเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็กลับมาอยู่ตรงกลางตอนแรกๆที่หลวงพ่อภาวนานะหลวงพ่อเห็นจิตมันวิ่งไปวิ่งมาแล้วจิตมันก็รู้ว่าจิตมันไม่ใช่เรามันทำงานของมันได้เองนะคิดนึกปรุงแต่งของมันได้เองก็ภาวนามาเรื่อยๆนะก็เห็นนี่จิตมันไปทางโน้นทางนี้เกิดที่ตาแล้วก็ดับเกิดที่หูแล้วก็ดับเกิดที่จิตแล้วก็ดับที่ใจแล้วก็ดับนะเกิดที่ไหนดับที่นั้นก็สงสัยนะเกิดความสงสัยเราจะภาวนานะเราควรจะเอาจิตไปตั้งไว้ตรงไหนนะเอาจิตไปตั้งไว้ตรงไหนดีตอนนั้นก็นึกนะเอาตั้งไว้กลางหน้าอกเนี่ยมั้งเพราะเราเห็นกิเลสนะผุดขึ้นจากกลางหน้าอกเนี่ยกุศลก็ผุดขึ้นจากกลางหน้าอกผุดขึ้นตรงนี้อะไรๆก็โผล่ขึ้นมาจากกลางหน้าอกนี่แหละก็เลยคิดว่าเราควรจะเอาจิตไปตั้งไว้ตรงนี้พอดีได้เจอหลวงปู่ดุลนะเข้าไปถามท่านหลวงปู่ครับจิตมันตั้งอยู่ที่ไหนคำตอบในใจเราคือตั้งอยู่ตรงนี้หลวงปู่ตอบชัดเจนจิตไม่มีที่ตั้งจิตเกิดที่ไหนจิตดับที่นั้นแล้วเวลาเราภาวนาเราจะทำยังไงนะเราก็รู้อย่างที่รู้ได้ไม่ต้องไปตั้งเอาไว้ก่อนแล้วไปรอดูนะถ้าเราตั้งเอาจิตไปตั้งไว้ตรงนี้แล้วรอดูว่าเมื่อไหร่จะมีอะไรเกิดขึ้นนี่ผิดแล้วนะดูจิตผิดแล้วดูจิตที่ถูกต้องก็คือจิตมันเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นไม่ต้องไปรอดูรอให้ความสุขผุดขึ้นมาแล้วก็รู้ว่ามีความสุขความทุกข์ผุดขึ้นมาแล้วรู้ว่ามันทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆผุดขึ้นมาก็รู้ว่าไม่สุขไม่ทุกข์กุศลผุดขึ้นมารู้ว่าเป็นกุศลโลภโกรธหลงผุดขึ้นมาก็รู้ว่ามันโลภมันโกรธแล้วมันหลงเนี่ยรู้ไปทีละช็อตนะรู้ความรู้สึกทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นมาถ้าเราคอยดูอย่างนี้เรื่อยๆนะเราไม่เอาจิตไปตั้งรอดูถ้าเราหลายคนนะภาวนาที่หลวงพ่อเห็นนะพอคิดจะดูจิตเราก็จ้องเลยรอดูพยายามจ้องบางคนไม่รู้จะจ้องที่ไหนนะก็ใส่ไปใส่มาสแกนไปเรื่อยมีไหมใครทำ
ตรงไหนดีวะดูตรงไหนดีวะเงี้ยดูนะเอาละตรงเนี้ยเอาตรงเนี้ยมันก็จ้องเฝ้าไว้นี่เป็นการดูจิตที่ผิดนะการดูจิตเนี่ยข้อแรกเลยก็คืออย่าดักดูอย่าไปดักดูนะให้ความรู้สึกมันเกิดก่อนแล้วค่อยรู้เอาหรือให้จิตมันทำงานไปก่อนแล้วค่อยรู้เอาอย่างให้มันมีความสุขผุดขึ้นมาแล้วค่อยรู้เอาไม่ต้องไปรอดูว่าต่อไปนี้อะไรจะโผล่ขึ้นมาหลายคนที่ภาวนาแล้วดูจิตแล้วดูไม่ได้เรื่องเลยนะก็เพราะว่าไปดักดูงั้นกฎของการดูจิตข้อแรกอย่าดักดูจิตเป็นยังไงก็รู้อย่างที่เท่าที่รู้ได้อะไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องไปบังคับจิตกฎข้อที่สองก็คือเมื่อมันผุดขึ้นมาแล้วเนี่ยเวลาดูนะดูแบบคนวงนอกนะอย่าถลำลงไปดูหลายคนถลำลงไปดูนะหลวงพ่อก็เคยเป็นที่หลวงพ่อมาพูดให้พวกเราฟังเนี่ยพูดอย่างองอาจกล้าหาญมั่นใจเพราะเคยผิดมาแล้วไม่ใช่เก่งนะแต่เพราะเคยโง่มาแล้วเคยทำผิดมาแล้วถึงมาพูดได้เต็มปากว่าอย่างนี้ไม่ถูกหรอกนะเวลาอย่างหลวงพ่อเป็นคนขี้โมโหนะสมัยก่อนมันผุดความโกรธผุดขึ้นมาเนี้ยหลวงพ่อไปดูที่ความโกรธแล้วจิตมันเคลื่อนเข้าไปในความโกรธความโกรธก็หนีนะเคลื่อนหนีออกไปอยู่ข้างนอกนะแล้วเสร็จแล้วความโกรธดับปั๊บลงไปนะมันก็ดับพร้อมกับจิตที่โกรธนั่นแหละแต่จิตนั้นมันไม่ตั้งมั่นแล้วเวลาที่มันถลำไปดูนะจิตมันออกนอกนะจิตที่ถลำไปดูนะมันออกนอกไม่ว่าจะดูรูปดูเสียงดูกลิ่นดูรสนะดูสิ่งที่สัมผัสร่างกายหรือกระทั่งดูนามธรรมที่เกิดในใจเราอย่างโกรธแล้วเราไปดูที่โกรธแล้วเราถลำไปจ้องที่โกรธนะอันนี้หลวงปู่ดูลเรียกว่าจิตส่งออกนอกแล้วนะหรือขนาดดูร่างกายเราเนี่ยเห็นหัวใจเต้นตุ๊บนะจิตไหลไปจ้องที่หัวใจอันนี้ก็ส่งจิตออกนอกเรียบร้อยแล้วนะคำว่าส่งจิตออกนอกไม่ใช่ส่งออกไปนอกร่างกายนะแต่ออกไปจากฐานของจิตออกไปจากสภาวะที่ตั้งมั่นของมันนะมันเคลื่อนออกไปตรงนี้จริงๆแล้วจิตไม่ได้เคลื่อนออกไปแต่จิตที่ตั้งมั่นนั้นมันดับนะมันเกิดจิตที่ฟุ้งซ่านออกไปหาอารมณ์คนละดวงกันละนะนี่ไปหัดดูทีแรกนะเห็นความโกรธนะจิตมันไปจ้องที่ความโกรธมันไปมองความโกรธนะจิตส่งออกนอกแล้วพอความโกรธดับปั๊บจิตดวงนั้นก็ดับไปด้วยนะแล้วจิตก็ไปว่างสว่างเกิดจิตดวงใหม่ว่างๆอยู่แต่ว่างอยู่ข้างนอกนะงั้นจิตมันเกิดดับนะกฎข้อแรกให้ความรู้สึกเกิดแล้วค่อยรู้อย่าไปดักดูกฎที่ข้อที่สองเวลาดูแบบคนวงนอกไม่มีส่วนได้เสียอย่าถลำลงไปจ้องอย่าลงไปเพ่งดูกายก็เหมือนกันนะบางคนขยับมือขยับมือแล้วไปเพ่งใส่มืออันนี้ก็จิตออกนอกแล้วนะจิตไปอยู่ที่มือดูท้องพองยุบแล้วจิตไหลไปอยู่ที่ท้องอันนี้ก็ส่งออกนอกแล้วจิตมันเคลื่อนไปแล้วจิตที่ไม่เคลื่อนก็คือจิตที่ตั้งมั่นจิตที่ตั้งมั่นก็เป็นจิตชนิดหนึ่งเกิดแล้วก็ดับเช่นเดียวกับจิตชนิดอื่นนั่นแหละนี่เราต้องฝึกให้มีจิตที่ตั้งมั่นนะเราถึงจะเจริญปัญญาได้จริงสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาสัมมาสมาธิไม่ใช่แปลว่าสงบนะอย่ามักง่ายพวกเราชอบแปลสมาธิว่าสงบสมาธิแปลว่าความตั้งมั่นความตั้งมั่นก็ไม่โคลงเคลงคลอนแคลนไม่วิ่งไปวิ่งมานะหลงไปทางโน้นทีหลงไปทางนี้ทีแต่มันตั้งมั่นมันรู้เนื้อรู้ตัวอยู่นะเป็นสภาวะที่จิตตื่นขึ้นอย่างแท้จริงนะเนี่ยเราต้องฝึกตัวนี้นะแล้วต่อไปเวลาเราภาวนาเราเห็นสภาวะเนี่ยจิตเรามีความตั้งมั่นมันจะไม่ถลำลงไปดูไม่ถลำลงไปเพ่งนะงั้นจิตที่ตั้งมั่นถึงสำคัญมากนะแล้วพอเราเห็นสภาวะแล้วนะสภาวะอยู่ห่างๆนะจิตอยู่ต่างหากจิตกับสภาวะที่ถูกรู้มันแยกออกจากกันนะอย่าง
จิตมันรู้ร่างกายที่เคลื่อนไหวร่างกายที่เคลื่อนไหวเป็นของถูกรู้ถูกดูจิตเป็นแค่คนเห็นมันเมื่อจิตกับร่างกายแยกออกจากกันนะมันจะเกิดปัญญาเห็นว่าร่างกายเนี่ยไม่ใช่ตัวเราของเรามันเป็นของที่ถูกรู้ถูกดูเท่านั้นเองเมื่อวานหลวงพ่อยังทำนิ้วมือให้ที่วัดเขาดูเรามีขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณวิญญาณคือจิตนะเวลาที่เราจะเจริญปัญญาเนี่ยเรามีจิตไปรู้รูปเรามีจิตไปรู้เวทนาเรามีจิตไปรู้สัญญาเรามีจิตไปรู้สังขารคือความปรุงดีปรุงชั่วขาดจิตตัวเดียวไม่มีการปฏิบัติแล้วนะเพราะงั้นการแยกขันธ์เนี่ยเราไม่ต้องแยก5ขันธ์ก็ได้เวลาเดินปัญญาจริงอย่างเราดูรูปเนี่ยใครเป็นคนดูรูปจิตเป็นคนดูรูปต้องอย่างนี้นะเราเห็นร่างกายหายใจจิตเป็นคนดูร่างกายยืนเดินนั่งนอนจิตเป็นคนดูร่างกายเคลื่อนไหวหยุดนิ่งจิตเป็นคนดูต้องมีจิตเป็นคนดูเวลาเราจะรู้เวทนาทำนิ้วยากหน่อยตัวนี้นิ้วแข็งและแก่นะนิ้วนี้นะอย่าเห็นนิ้วอื่นนะเห็นนิ้วเดียวแล้วก็จิตอยู่เนี่ยเวทนานะเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าถ้าเราสามารถแยกได้นะจิตมันตั้งมั่นขึ้นมามันแยกออกมาต่างหากมันไม่ลงไปคลุกวงในไม่รวมเข้าไปกับขันธ์ห้านะไม่รวมกับไอ้ขันธ์ที่เหลือเนี่ยมันจะแยกตัวออกมาพอจิตมันแยกตัวออกมาด้วยความตั้งมั่นมีสัมมาสมาธิเนี่ยขันธ์อื่นๆนะมันจะกระจายตัวออกไปมันจะไม่ใช่จิตร่างกายไม่ใช่จิตสุขทุกข์ไม่ใช่จิตนะความจำได้หมายรู้ไม่ใช่จิตดีชั่วไม่ใช่จิตนะสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีจิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูนะไม่ว่ามันจะไปเข้าคู่กับรูปเวทนาสัญญาหรือสังขารก็ตามสิ่งเหล่านั้นจะถูกรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานะเพราะฉะนั้นต้องดูห่างๆนะถ้ารวมเป็นก้อนอย่างเงี้ยไม่รู้เรื่องแล้วอย่างเงี้ยพวกเราปุถุชนทั้งหลายเป็นมังเอกเลยไม่ใช่ก้อนอย่างเดียวนะไม่ใช่ก้อนอย่างนี้นะมันก้อนอย่างนี้เลยนะเพราะแยกขันธ์ไม่ได้ที่แยกขันธ์ไม่ได้เพราะจิตไม่ตั้งมั่นนะงั้นเรื่องจิตตั้งมั่นเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะตอนหลวงพ่อภาวนากับหลวงปู่ดูลนะภาวนาอยู่7 เดือนนะหลวงปู่บอกว่าเข้าใจการปฏิบัติแล้วช่วยตัวเองได้ละต่อไปไม่ต้องมาเรียนกับท่านก็ไปได้ด้วยตัวเองท่านบอกงี้นะหลวงพ่อก็เที่ยวไปดูที่โน้นที่นี่นะสำนักโน้นสำนักนี้เราไปหาประสบการณ์ไปดูว่าเขาภาวนากันยังไงนะหลวงพ่อพบว่าปัญหาใหญ่ก็คือไม่มีตัวนี้ไม่มีจิตที่ตั้งมั่นไม่มีสัมมาสมาธิพวกหนึ่งไม่เอาสมาธิเลยคิดพิจารณาร่างกายอย่างเดียวเลยนะผมขนเล็บฟันหนังไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานะอันนั้นสมาธิออกนอกนะสิ่งที่ได้คือสมถะเหมือนกันนะแต่สงบเฉยๆสงบสบายมีความสุขไปแต่จิตไม่ได้ตั้งมั่นนะมันไม่ได้เห็นอย่างแท้จริงว่าผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกไม่ใช่ตัวเราของเราแต่มันเห็นด้วยการคิดนะเพราะฉะนั้นถ้าจิตไม่ได้ตั้งมั่นเนี่ยปัญญาที่เกิดเนี่ยอย่างมากก็เป็นปัญญาจากการคิดไม่ใช่ปัญญาจากการเห็นนะไม่ใช่ปัญญาจากการรู้เพราะฉะนั้นต้องฝึกให้ได้นะตัวเนี้ยไปดูสำนักต่างๆนะบางที่เขาไม่เอาสมาธิเลยเขาไม่ฝึกเลยไปบางที่ฝึกสมาธิแต่เป็นสมาธิที่เพ่งจ้องมุดลงไปเรื่อยๆนะจิตไม่ได้ตั้งมั่นนะจิตนะเคร่งเครียดไปหมดเลยจิตที่เคร่งเครียดเป็นอกุศลจิตนะเพราะมหากุศลจิตเนี่ยจะมีลักษณะเบานะรู้สึกไหมเวลาใจเราเป็นบุญเป็นกุศลนะใจเราเบามันถึงลอยขึ้นสวรรค์ได้นะใจบาปหยาบช้ามันหนักมันก็ลงข้างล่างมันหนักเนี่ยจิตที่เป็นกุศลนะมันเบามันอ่อนโยนนุ่มนวลนะถ้าแข็งกระด้างเนี่ยจิตเป็นอกุศล
นะเนี่ยวิธีดูง่ายๆเลยนะถ้าวันนี้ใจเราแข็งกระด้างมากเลยเนี่ยใจเราเป็นอกุศลหรือวันนี้ใจเราหนักมากเลยนะทั้งที่นั่งสมาธิเดินจงกรมแต่หนักมากเลยนี่ก็อกุศลนะลักษณะของจิตที่เป็นกุศลจะเบาอ่อนโยนนุ่มนวลแล้วก็ไม่เสื่องซึมถ้านั่งแล้วก็นะไม่ใช่นะเจ้าไม่เสื่องซึมคล่องแคล่วว่องไวนะแล้วก็ไม่ขี้เกียจนะขยันที่จะเรียนรู้รูปรู้นามนะแล้วก็เวลารู้รูปรู้นามก็รู้ซื่อๆรู้แล้วไม่เข้าไปแทรกแซงนี่ลักษณะของจิตที่เป็นกุศลอย่างแท้จริงและจิตที่ทรงสัมมาสมาธิเป็นจิตที่เป็นกุศลชั้นเลิศเลยนะเป็นจิตที่สามารถเอาไปเจริญปัญญาทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งได้ถ้าไม่มีสัมมาสมาธิไม่ต้องพูดเรื่องการเจริญปัญญาเป็นไปไม่ได้อย่างมากก็ไปคิดนะคิดธรรมะจะไม่ได้เข้าใจธรรมะหรอกเพราะฉะนั้นที่หลวงพ่อเขี่ยวเข็นพวกเรานักหนานะเฮ้ยหลงไปแล้วนะนี่เพ่งไปแล้วนะเนี่ยเพื่อจะตบเราตบซ้ายทีตบขวาทีนะมันจะได้เข้าทางสายกลางทางแห่งความรู้ตื่นเบิกบานทางที่จิตมันตั้งมั่นขึ้นมานี่ทำยังไงจิตจะตั้งมั่นทำไม่ได้นะเพราะจิตเป็นอนัตตาให้เราอาศัยสติรู้ทันจิตที่ไม่ตั้งมั่นงั้นเราคอยฝึกนะถ้าจิตเราหลงไปดูรู้ทันจิตหลงไปฟังรู้ทันจิตหลงไปคิดรู้ทันหัดรู้ไปเรื่อยๆจิตหลงเมื่อไหร่ก็รู้ไปหัดรู้ไปนะหรือจะช่วยด้วยการทำกรรมฐานอันใดอันหนึ่งก่อนก็ได้อย่างหายใจเข้าพุทหายใจออกโทอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้มุ่งให้สงบนะมุ่งให้สงบเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยเราหายใจเข้าพุทหายใจออกโทไปให้จิตหนีไปคิดเรื่องอื่นลืมการหายใจลืมพุทโธแล้วรู้ว่าจิตหนีไปเนี่ยรู้ว่าจิตหลงไปคิดแล้วทันทีที่รู้ว่าจิตหลงไปคิดจิตที่หลงคิดจะดับนะแล้วจิตที่รู้ตื่นเบิกบานจะเกิดขึ้นอัตโนมัติหรือจิตหลงไปฟังจิตหลงไปดมกลิ่นอะไรเงี้ยถ้าเรามีสติรู้ทันนะเมื่อไหร่มันไม่หลงเมื่อนั้นมันก็ตื่นนั่นแหละมันก็ตั้งมั่นขึ้นมาไม่ไหลไปโดยที่ไม่ได้บังคับไว้ไม่ได้จงใจให้มันตั้งมั่นถ้าจงใจให้ตั้งมั่นใจจะแน่นๆนะจิตจะเป็นอกุศลเลยมันอึดอัดนะเพราะงั้นอาศัยสตินะคอยรู้ทันจิตที่มันไหลไปไหลมานี่แหละดีนะยังไม่ต้องกังวลว่าจิตมีกี่ดวงนะอันนั้นละเอียดขึ้นมาถึงจะเห็นว่าคนละดวงกันจิตที่ไปดูก็ดวงนะจิตที่ส่งสัญญาณกลับมาเป็นอีกดวงหนึ่งอะไรเงี้ยจิตที่แปลความหมายเป็นอีกดวงจิตที่ให้ค่านะไอ้นี่ดีนี่ไม่ดีนี่ชอบไม่ชอบเป็นอีกดวงแล้วจิตที่เสพอารมณ์เป็นอีกดวงหนึ่งจิตที่เซฟข้อมูลก่อนจะลงภวังค์เป็นอีกดวงหนึ่งนะแล้วมีจิตที่ลงภวังค์ไม่ต้องเรียนอย่างนั้นก็ได้นะยังไม่เห็นหรอกนะเอาเท่าที่เห็นได้เราก็จะเห็นนะอ้าวจิตลงไปคิดแล้ววิธีที่ง่ายนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งอะไรก็ได้นะแล้วเมื่อไหร่จิตเราหลงไปจากอารมณ์กรรมฐานที่เราทำอยู่ให้รู้ว่าหลงแล้วอย่าหลงยาวหลงได้แต่อย่าหลงยาวนะหรือจิตเราทำกรรมฐานอยู่เราดูท้องพองท้องยุบเงี้ยนะจิตเราไหลลงไปอยู่ที่ท้องให้รู้ทันว่าจิตไหลไปอยู่ที่ท้องแล้วทันทีที่รู้ว่าจิตไหลไปแล้วนะจิตที่ไหลมันจะดับนะมันจะเกิดจิตที่ตั้งมั่นเกิดสัมมาสมาธิขึ้นทันทีเลยนะเพราะงั้นจริงๆแล้วไม่มีกรรมฐานอะไรดีกว่ากรรมฐานอะไรนะถ้าเรามีสติรู้เท่าทันจิตของเรานะกรรมฐานอะไรก็ใช้ได้เหมือนกันหมดเลยนะอย่างขยับมือเงี้ยบางคนขยับมือสายหลวงพ่อเทียนหลวงพ่อเทียนก็ดีนะลูกศิษย์เก่งๆท่านก็มีอย่างหลวงพ่อคำเขียนนะหลังจากนั้นหลวงพ่อไม่รู้จักละรู้จักแค่หลวงพ่อคำเขียนท่านก็ภาวนาเก่งขยับแล้วรู้สึกตัวส่วนพวกขยับไม่เป็นนะขยับแล้วก็ไปเพ่งใส่มือจ้องเอาเป็นเอาตายนะพวกหนึ่งก็นั่งคิดท่านี้ต่อไปท่าไหนอ๋อท่านี้ท่านี้แล้วต่อไปท่าไหนท่านี้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ภาวนานะนั่งคิดเอาฟุ้งซ่านจิตกำลังฟุ้งซ่านอีกพวกหนึ่งนั่งเพ่งมืออีกพวกหนึ่งใจลอยหนีออกไปนอกวัดนะพวกนี้ไม่มีสติ
แต่ถ้าเราเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยจิตเราไหลไปที่มือเรารู้ทันจิตเราจะตั้งมั่นขึ้นมาจิตเราลืมมือหนีไปคิดเรื่องอื่นเรารู้ทันจิตจะตั้งมั่นขึ้นมาจับหลักตัวนี้ให้แม่นนะดูท้องพองยุบจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นรู้ทันจิตก็จะตั้งมั่นจิตถลำไปเพ่งท้องรู้ทันจิตก็ตั้งมั่นยากไหมก็ยังยากอยู่ดีจิตมันถลำมันดูหน้าตามันเป็นยังไงจิตที่ไหลไปไหลมาดูได้ยังไงนี่เรียนถึงขั้นปฐมแล้วนะลดลงมาเรื่อยๆทีแรกเรียนขั้นมหาวิทยาลัยเห็นจิตเกิดดับทีละดวงนี่เอาใจตลาดนะหลวงพ่อลดลงมาจิตตั้งมั่นนี่ระดับกลางๆแล้วตอนนี้ทำยังไงจิตจะตั้งมั่นก็บอกแล้วว่าทำไม่ได้นะรู้สภาวะที่จิตไม่ตั้งมั่นแล้วมันตั้งมั่นเองแต่จะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้มันไม่ตั้งมั่นนะปัญหามากจังเลยนะ ฝึกมีวิธีฝึกนะทำใจสบายก่อนไม่ต้องแกล้งสบายใจขณะนี้สบายอยู่แล้วไม่ต้องสบายนั่นเพี้ยนแล้วนะไม่ต้องแกล้งทำลองนึกถึงหูข้างขวาของตัวเองสิคงมีหูทุกคนนะแต่บางคนอาจจะหูแหว่งก็ไปลองนึกถึงหูข้างขวารู้สึกไหมใจเราคอนเซนเทรตไปที่หูใจเราจดจ่ออยู่ที่หูนึกออกไหมเห็นสภาวะตรงนี้ไหมว่าเรากำลังจดจ่อไปที่หูย้ายไปหูซ้ายสิเมื่อกี้อยู่หูข้างขวาตอนนี้ย้ายไปข้างซ้ายแค่รู้สึกเอาความรู้สึกไปไว้ที่หูเราย้ายต่อไปอีกเราย้ายความรู้สึกของเรามาอยู่ที่หัวแม่มือข้างขวาสิไม่ยากขนาดนั้นหรอกไอ้หนูเอ้ยไม่ขนาดนั้นรู้สึกด้วยใจปกตินี่แหละแค่รู้สึกเนี่ยรู้สึกความรู้สึกของเราไปอยู่ตรงเนี้ยรู้สึกแค่รู้สึกนะลองย้ายสิย้ายไปอยู่นิ้วข้างซ้ายย้ายไปรู้สึกกันข้างซ้ายรู้สึกไหมเวลาเราย้ายความรู้สึกไปความรู้สึกเรามันย้ายที่ได้ใช่ไหมบางทีก็เรารู้สึกอันนี้บางทีก็รู้สึกที่รูปบางทีรู้สึกที่เสียงบางทีรู้สึกที่กลิ่นบางทีรู้สึกที่รสบางทีรู้สึกที่ร่างกายมีอะไรมาสัมผัสบางทีก็รู้สึกทางใจนะความรู้สึกมันย้ายที่ได้นะตัวความรู้สึกนั่นแหละจิตอย่างนี้ไปคิดแล้วรู้ไหมมันไปรู้อะไรมันไปรู้เรื่องที่คิดนะไปคิดให้คอยฝึกนะลองไปฝึกดูย้ายไปย้ายมาเนี่ยย้ายความรู้สึกของเราไปตรงนั้นตรงนี้ต่อไปพอเราชำนาญขึ้นนะจิตมันขยับไปทางไหนเรารู้เองเลยไม่ต้องเจตนาจะรู้นะเพราะเราเคยฝึกแล้วเนี่ยจิตไปอยู่ที่ผมก็รู้อยู่ที่ขนคิ้วอย่างเงี้ยเราก็รู้นะอยู่ที่ตาอยู่ที่จมูกอยู่ที่ปากอยู่ที่มืออยู่ที่เท้าอยู่ที่ท้องอะไรเงี้ยรู้สึกไล่ไปฝึกซ้อมนะไปซ้อมเข้าย้ายความรู้สึกของตัวเองไปตามจุดต่างๆในร่างกายขอเน้นว่าเอาในร่างกายก่อนนะที่จริงย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ได้แต่ถ้าย้ายไปข้างนอกเดี๋ยวมันเตลิดนะอย่างไปเห็นสาวสวยจิตไปไว้ที่เขาอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวก็เสร็จเท่านั้นเองลืมมองไม่เห็นแล้วจิตไปอยู่ที่เขาเห็นแต่เขานะ
เนี่ยลองฝึกนะฝึกบ่อยๆจิตเราไปอยู่ตรงไหนเรารู้จิตเราไปอยู่ที่ไหนเรารู้แล้วต่อไปถ้าจิตมันเคลื่อนนิดหนึ่งเราก็จะเห็นละจิตมันขยับนิดหนึ่งเราก็เห็นแล้วขยับไปคิดปุ๊บนะก็รู้ทันนะระหว่างความสงสัยกับความคิดอะไรเกิดก่อนกันลองภูมิ ไม่เฉลยนะไม่เฉลยข้อสอบมันก็กลายเป็นติวเตอร์หน้ารามอะไรเงี้ยมาก่อน นักเรียนก็ท่องเอาไว้ไม่เก่งจริงอะต้องไปหัดดูเอาเองเพราะงั้นให้กันบ้านนะไปคอยรู้ไปฝึกซ้อมที่จะเคลื่อนความรู้สึกหรือจิตใจของเราไปอยู่ตามจุดต่างๆในร่างกายต่อไปพอชำนาญเนี่ยนะมันเคลื่อนติ๊บเนี่ยเคลื่อนไม่ว่าจะเคลื่อนไปไหนนะมันรู้เองเลยนะแล้วทันทีที่รู้ว่าเคลื่อนปั๊บสภาวะที่จิตมันเคลื่อนจะดับทันทีจิตจะตั้งมั่นขึ้นทันทีเลยจิตเราจะรู้จะตื่นจะเบิกบานในฉับพลันนั้นเลยสมาธิเกิดโดยไม่ต้องนั่งก็ได้นะกำลังตีกอล์ฟอยู่สมมติตีกอล์ฟอยู่นะสมาธิก็เกิดได้ก็เห็นร่างกายมันตีกอล์ฟใจเป็นคนดูนะตีแล้วสู้เขาไม่ได้ชักโมโหอ่านใจตัวเองออกใจมันโกรธแล้วนั้นทำอะไรนะยกเว้นแต่ทำชั่วอย่าทำชั่วก็แล้วกันทำชั่วจิตเศร้าหมองสมาธิเสื่อมหมดทำอะไรก็ได้ที่มันไม่เลวนะฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็อ่านใจตัวเองไปเรื่อยๆอย่างพอเราอ่านใจตัวเองออกนะเราจะรู้ว่าสภาวะที่จิตมันถลำลงไปเพ่งไปจ้องนักปฏิบัติ100จิตถลำลงไปเพ่งทั้งนั้นเลยนะแต่ถ้าเรารู้ทันจิตที่เคลื่อนได้นะเราก็จะไม่เพ่งแล้วนะที่สอนให้รู้การเคลื่อนเนี่ยจะได้เลิกเพ่งสักทีน่าเบื่อนะเพ่งเอาเป็นเอาตายก็เพ่งกันจนตายแล้วนะไม่ได้อะไรขึ้นมาได้แต่ความลำบากความรู้สึกเกิดแล้วค่อยรู้ระหว่างรู้อย่าถลำลงไปนะให้จิตเราตั้งมั่นไม่ไหลเข้าไปถ้าไหลเข้าไปรู้ทันมันจะตั้งมั่นขึ้นมาเมื่อรู้แล้วจบลงแค่นั้นไม่ต้องหาทางแก้ไขนะอย่างเราเห็นจิตมีโทสะเกิดขึ้นนะไม่ต้องหาทางแก้ไขนะทำไงจะหายโกรธอะไรเงี้ยไม่หายหรอกนะไม่ต้องแก้มันดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเห็นนะจิตทุกชนิดเกิดแล้วก็ดับไม่ต้องไปรักษาไม่ต้องไปแก้ไขมันรู้แล้วจบลงที่รู้เลยรู้ด้วยความเป็นกลางไม่ไปยินดีกับมันไม่ไปยินร้ายกับมันถ้าสภาวะอะไรถูกอกถูกใจเราก็ยินดีกับมันเราก็อยากรักษาไว้ยังมีความสุขเกิดขึ้นเงี้ยเราพอใจแล้วมีความสงบเกิดขึ้นเราพอใจเราอยากรักษาไว้อันนั้นไม่ใช่นักดูจิตที่ดีนะนักดูจิตที่ดีก็คือจิตใจสงบก็รู้จิตใจมีความสุขก็รู้ไม่ต้องรักษามันแล้วมันจะสอนธรรมะเราสอนว่าอะไรสอนว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเวลาจิตที่เป็นอกุศลเกิดขึ้นมานะก็รู้ไปอย่างที่มันเป็นไม่ต้องแทรกแซงไม่ต้องหาทางละนะรู้อย่างที่มันเป็นแล้วก็จะเห็นอกุศลทั้งหลายก็สอนธรรมะเราเช่นเดียวกับกุศลนั่นแหละคือสอนว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาสอนเหมือนกันนะสอนสิ่งเดียวกันเพราะฉะนั้นบุญกุศลอกุศลอะไรนะก็เป็นธรรมะด้วยกันทั้งคู่เห็นไหมอกุศลยังเรียกอกุศลธรรมเลยก็คือธรรมะนะอกุศลนะอย่าไปเกลียดมันแต่อย่าให้มันครอบงำใจเราจนเราทำผิดศีล5 ข้อนะแค่นั้นพอละนะใจเราโกรธใจเราไปด่าเขาในใจนะอันนี้มโนกรรมนะแต่มันห้ามยากก็ไม่ต้องห้ามก็รู้ว่ากำลังโกรธเขาเราก็ให้ดูไปซิความโกรธนี้เที่ยงหรือไม่เที่ยงดูไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็สอนธรรมะเราความโกรธก็ไม่เที่ยงนะความดีก็ไม่เที่ยงอย่างอยากฟังเทศเนี้ยนะตอนเช้าก็อยากเยอะหน่อยนะฟังไปนานๆนะอยากไปที่อื่นแล้วนะเห็นไหมมันก็ไม่เที่ยงนะกุศลนะเพราะงั้นพยายามฝึกตัวเองทุกวันนะถือศีล 5ไว้ทำในรูปแบบทุกวันถ้าใจเราฟุ้งซ่าน
เวลาทำในรูปแบบก็น้อมใจไปอยู่ในอารมณ์มันเดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่องบางทีเราก็ใช้อารมณ์ตรงข้ามอย่างโทสะเกิดเนี้ยเราก็เจริญเมตตาเราทำสิ่งที่ตรงข้ามกันนะมีน้ำกรดเกิดขึ้นเราเอาด่างไปใส่มันก็เป็นกลางขึ้นมามีราคะเกิดขึ้นแล้วก็แก้ด้วยการพิจารณาสุภาอะไรเงี้ยใจมันชอบคิดนะมันนับถือพระพุทธเจ้ามากก็คิดพิจารณาคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยใช้สิ่งเหล่านี้นะเราต้องการให้จิตสงบนะเราก็เอาไปคิดบางเรื่องเราสงบได้มีการดัดแปลงแก้ไขจิตเนี่ยการทำสมถะงั้นวันไหนที่จิตเราฟุ้งซ่านมากทำความสงบเข้าไปอย่างหลวงพ่อจะทำความสงบไม่ยากหลวงพ่อก็หายใจเข้าพูดหายใจออกโทไปหายใจทีเดียว2 ทีก็สงบแล้วนะเวลาฟุ้งสมัยเป็นโยมอะแล้ววันไหนจิตเรามีแรงพอนะเราก็พัฒนาตัวเองอีกในเวลาทำในรูปแบบอะเราสามารถเห็นสภาวะที่จิตเคลื่อนไปมาได้เราก็ดูไปเลยพอเรารู้ว่าจิตมันเคลื่อนไปทางนี้พอรู้ปั๊บจิตมันจะตั้งมั่นเราจะได้สมาธิอีกชนิดหนึ่งละนะเพราะฉะนั้นในรูปแบบเนี่ยบางทีวันไหนฟุ้งซ่านมากก็ทำความสงบได้สมาธิสงบวันไหนจิตเราสงบแล้วมีแรงดีแล้วนะเรามาฝึกให้จิตตั้งมั่นด้วยการรู้ทันจิตที่ไม่ตั้งมั่นนะจิตที่ไหลไปไหลมานี้พอเราชำนิชำนาญนะจิตเราขยับขยื่นอะไรเราเห็นหมดเลยมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นในจิตในใจเราเห็นได้ง่ายๆคราวนี้เราถึงพร้อมในบทเรียนบทที่3ซึ่งยากที่สุดนะคือการเจริญสติในชีวิตประจำวันยากยิ่งกว่าการนั่งสมาธิอีกเวลานั่งสมาธิเราใช้อายตนะแค่กายกับใจ2 อันอยู่ในชีวิตประจำวันเราใช้6 อายตนะนะตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ทุกอายตนะแต่กระทบทีละอายตนะนะไม่ใช่ทีละ6นะเพราะว่าแต่กระทบทีละ6มันก็กลายเป็นจิตเกิดพร้อมกัน6 ดวงจิตเกิดทีละดวงนะเกิดที่ตาหรือที่หูหรือที่ใจทีละดวงนะเนี่ยถ้าเราฝึกในชีวิตประจำวันนะตาเราเห็นรูปความรู้สึกเราเปลี่ยนเรารู้ทันหรือตาเห็นรูปจิตไหลไปที่รูปเรารู้ทันนะหูได้ยินเสียงนะจิตไหลไปที่เสียงรู้ทันหรือได้ยินเสียงแล้วจิตเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดกุศลอกุศลที่จิตรู้ทันนะรู้อย่างนี้ก็ได้นะรู้ทันจิตที่ไหลไปก็ได้รู้ทันความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับจิตก็ได้นะเนี่ยฝึกไปเรื่อยๆนะหรือนั่งอยู่นั่งพุทโธพุทโธใจหนีไปคิดเนี่ยมันก็รู้ว่าใจหนีไปคิดอยู่ในชีวิตประจำวันเคยไหมเดินอยู่ริมถนนแล้วเหม่อมันเกิดอะไรขึ้นใจมันหนีไปเที่ยวหนีไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรามีสติรู้ใจมันจะตั้งมั่นขึ้นมาแล้วเราก็จะเห็นนะต่อไปปัญญาจะเกิดมันจะเห็นว่าจิตเนี่ยเป็นของไม่เที่ยงไม่ว่าจิตจะดีวิเศษแค่ไหนนะกระทั่งจิตผู้รู้เองก็ไม่เที่ยงนะแล้วจิตทุกดวงเป็นอนัตตาสั่งไม่ได้ค่อยๆดูไปนะไปดูไปฝึกไปประชาสัมพันธ์นิดนึงไม่ใช่เรื่องเหรียญนะ ทุกวันนี้นะคนมันชอบเอาหลวงพ่อไปอ้างนะเอาไปแอบอ้างแล้วยุคนี้มันมี AI ที่โผล่ไปเห็นหน้าหลวงพ่อไปพูดมาให้ขอเงินขออะไรเงี้ยถ้าเจออย่างนี้นะต้องรู้นะของเก๊ของปลอมหลวงพ่อไม่เคยขออะไรใครคนชอบเอาหลวงพ่อไปอ้างเยอะมากเลยเพราะว่าเห็นว่าคนรู้จักหลวงพ่อนะนี่เพิ่งรู้มามีอาจารย์คารวาสสอนธรรมะนะมีคนอ้างหลวงพ่อนะว่าหลวงพ่อไปด่าเขานะหลวงพ่อบอกว่าเขาสอนผิดหมดเลยนะนี่ไปแอบอ้างนะแต่ดีว่าเจ้าตัวเขาก็รู้ว่าแอบอ้างหลวงพ่อจะไปว่าเขาผิดได้ยังไงหลวงพ่อไม่รู้จักเขาเพิ่งรู้จักชื่อเขาเมื่อ2-3 เดือนนี่เองแล้วเขาสอนอะไรหลวงพ่อไม่รู้สักอย่างเราจะไปบอกว่าเขาถูกเขาผิดอะไรเนี่ยไม่จริงนะเนี่ยคนมันอ้างกระทั่งในวงกรรมฐานวงธรรมะก็โกหกหลอกลวงกันวุ่นวายไปหมดนะงั้นเวลาดำรงชีวิตนะอย่าตื่นข่าวต้องหนักแน่นพิจารณาดูเหตุดูผลอย่างแท้จริงนะ
อ้าวเบอร์หนึ่งจิตออกนอกตรวจการบ้านเสร็จแล้ว เบอร์หนึ่งภาวนาในรูปแบบสวดมนต์และนั่งสมาธิทุกเช้าวันละ20 นาทีในชีวิตประจำวันดูลมหายใจเข้าออกและเห็นความดีใจเสียใจขอหลวงปู่แนะนำการปฏิบัติต่อด้วยครับที่ฝึกมันก็ดีนะแต่มันยังมีจุดที่ติดเล็กๆน้อยๆตรงนี้มันเกร็งอยู่รู้สึกไหมตรงนี้มันเกิดจากอะไรเกิดจากโลภะเจตนาความจงใจที่เป็นไปด้วยอำนาจของโลภะอยากปฏิบัติพออยากปฏิบัตินะเราก็เริ่มเพ่งเริ่มจ้องเริ่มบังคับควบคุมตัวเองผลของมันจากการบังคับตัวเองคือทุกข์ใจมันอึดอัดใจมันไม่โปร่งหรอกรู้สึกไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราภาวนานะถ้าใจเราพอเริ่มลงมือปฏิบัติใจมันแน่นขึ้นมานะให้รู้เลยว่าเราต้องมีเจตนาที่ไม่ดีแล้วล่ะเจตนาที่โลภอยากปฏิบัติอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีแล้วมันก็เลยไปเพ่งจ้องแล้วมันก็แน่นขึ้นมานะไปแก้ตัวนี้ด้วยการรู้ทันใจที่กำลังอยากนะรู้ทันความอยากนะแล้วว่ามันผ่านตัวนี้ไปที่เหลือที่ทำอยู่ดีอยู่แล้วละเบอร์สองหายฟุ้งซ่านยังพื้นเรานะฟุ้งเอาเบอร์สองภาวนาในรูปแบบเดินจงกรม30 นาทีสวดมนต์นั่งสมาธิ30 นาทีชอบฝึกแยกขันธ์ในชีวิตประจำวันมีจิตเป็นวิหารธรรมรู้สึกกายบางครั้งปัจจุบันชอบฝึกรู้วิญญาณขันธ์แล้วแยกขันธ์อื่นเป็นอีกสิ่งที่ถูกรู้ความคิดรวมๆเป็นอีกขันธ์หนึ่งขอคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะไม่ต้องรู้เยอะนักหรอกรู้เยอะมันฟุ้งนะธรรมะมันง่ายรู้ซื่อๆรู้เท่าที่มันเป็นมีอะไรปรากฏขึ้นต่อหน้าก็รู้อันนั้นแหละไม่ต้องรู้อันนี้แล้วเดี๋ยวต้องโยงมารู้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้มันฟุ้งไปนะมันดิ้นรนเยอะไปรู้ซื่อๆสุขก็รู้ทุกข์ก็รู้ดีก็รู้ชั่วก็รู้นะรู้ซื่อๆนะไม่ต้องค้นคว้าเยอะค้นคว้ามากวุ่นวายรู้สบายๆรู้สึกไหมใจมันแน่นอ่ะโอ้ใจมันแน่นเป็นกุศลหรืออกุศลตอบถูกก็จำได้เพิ่งพูดตะกี้นี้ ทำไมมันถึงแน่นเพราะมันโลภไปดูให้เดี๋ยวมันลงท้ายแล้วมันโลภมันอยากดีมันก็แน่นนะไปดูเอาในภาพรวมดีขึ้นเยอะนะเมื่อก่อนนี้ฟุ้งซ่านมากคิดลูกเดียวเดี๋ยวนี้ยังมีรู้บ้างคิดบ้างใช้ได้ดีการปฏิบัติที่หลวงพ่อบอกว่าดีๆเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะคำว่าดีของหลวงพ่อคือดีกว่าที่เคยเป็นถือว่าดีแล้วนะเคยเป็นโจรเลิกเป็นโจรดีใช่ไหมแต่มันยังหนีคดีอยู่นะยังไม่ติดคุกอะไรเงี้ยนะมันก็ดีอย่างโจรหลงไปคิดแล้วเบอร์สามของเบอร์สองนะอย่าดิ้นรนเยอะรู้ไปเรื่อยๆรู้มีอะไรรู้เฉพาะหน้าไปเบอร์สามภาวนาในรูปแบบนั่งสมาธิดูลมหายใจเดินจงกรมในชีวิตประจำวันตามดูจิตโทสะเกิดบ่อยเห็นกิเลสกูเก่งเจ้าความคิดใจร้อนราคะแรงหลงบ่อยจิตจับอารมณ์ต่างๆแป๊บเดียวก็เบื่อดูลมหายใจเข้าก็ทุกข์ออกก็ทุกข์ที่ทำอยู่ตรงจริตหรือติดเพ่งหรือเปล่าครับตรงจริตแล้วละใช้ได้เพ่งไม่ต้องกลัวหรอกติดทุกคนแหละถึงบอกไงเริ่มต้นหัดใหม่เพ่งทุกคนนะไม่ต้องกลัวหรอกแล้วก็ค่อยๆรู้ไปมันก็พอดีขึ้นมาใช้ได้จิตไม่เข้าฐานอยู่นิดนึงดูออกไหมจิตไปข้างนอกนิดนึงหายใจสบายๆสิสบายดีตรงนี้ใช้ได้นะมันไม่เหมือนอย่างเมื่อกี้รู้สึกไหมกิ้มไปเพ่งไว้นิดนึงดีใช้ได้บอกแล้วนะดีเนี่ยดีหมดเลยนะหลวงปู่เทศท่านสอนหลวงพ่อไว้
นะบอกใครเขาภาวนานะเขาถามแล้วก็ดีนะเขาจะได้มีกำลังใจแต่บางคนหลวงพ่อจวกหนักนะจวกมากเลยเพื่อนๆที่หลวงพ่อว่าดีอ่ะจริงๆสู้เขาไม่ได้นะเพราะแต่ละคนนะได้ยาคนละขนาดบางคนชมว่าดีไม่ได้เหลิงต้องด่าต้องโขกมีนะที่วัดมีต้องโขกเอาสับเอานะไม่ให้ขี้เกียจเลยบางคนนะต้องคอยประคบประงมประคับประคองบอบบางมากนะ บอบบางเหมือนถ้วยสมัยราชวงศ์หมิงบางเท่าเปลือกไข่นะบางคนนั้นหนาทุบได้ไม่เหมือนกันแต่ละคนแต่ว่าเบอร์3หลงไปแล้วรู้ไหมดูออกไหมมันหลงไปในความคิดนะเอาเบอร์4กลัวจะแย่แล้วเบอร์4เป็นคนจีนภาวนาในรูปแบบทำวัดเช้าเย็นนั่งสมาธิฟังธรรมและเดินจงกรมในชีวิตประจำวันรู้กายรู้ใจจิตชอบฟุ้งซ่านและชอบความสุขในโลกขอการบ้านต่อค่ะชอบก็รู้ว่าชอบฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านนะไม่ต้องอยากให้มันดีไม่ต้องอยากว่าต้องไม่ชอบนะมันเป็นยังไงรู้อย่างนั้นเลยเราอย่าเติมความอยากลงไปอย่างฟุ้งซ่านเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จิตมันปรุงขึ้นมาขี้เกียจเนี้ยจิตก็ปรุงขึ้นมาสภาวะที่จิตปรุงขึ้นมานะเราจะไม่แทรกแซงอะไรก็ได้แล้วแต่มันจะปรุงจะปรุงดีหรือปรุงชั่วปรุงสุขหรือปรุงทุกข์เป็นเรื่องของจิตสิ่งที่สำคัญคือเราจะไม่ปรุงจิตอย่างจิตเราฟุ้งซ่านเนี้ยเราไม่ต้องไปปรุงมันว่าต้องหายฟุ้งซ่านให้เราดูไปนะฟุ้งซ่านก็ไม่เที่ยงนะเพราะฉะนั้นให้เรารู้ทันความปรุงแต่งของจิตนะแต่อย่าไปปรุงแต่งจิตซะเองอย่างเบอร์4เนี่ยที่มาถามหลวงพ่อเนี่ยวัตถุประสงค์เนี่ยต้องการหาวิธีปรุงแต่งจิตให้มันดีๆรู้ที่มันทำงานนะรู้ไปนะเอาเบอร์5เบอร์5ภาวนาในรูปแบบเดินจงกรมนั่งสมาธิวันละ45นาทีถึง1ชั่วโมงในชีวิตประจำวันระหว่างวันฝึกสติดูกายดูจิตเคยติดเพ่งเข้าใจว่าติดสมาธิและเดินปัญญาไม่เป็นรู้สึกลมหายใจออกชัดเจนแต่ลมหายใจเข้าไม่ค่อยรู้สึกพยายามจับความรู้สึกทั้งสองให้สมดุลกันเห็นว่าจิตไวขึ้นเห็นความเปลี่ยนแปลงไวขึ้นไม่ทราบทำถูกต้องหรือไม่ครับก็ดีขึ้นแล้วนะรู้ได้เร็วขึ้นก็ใช้ได้หัดรู้บ่อยๆนะมันก็ชำนิชำนาญต่อไปไม่ได้เจตนารู้มันก็รู้แล้วตรงนี้จิตหลงแล้วรู้สึกไหมจิตมันหลงไปคิดแล้วนะถ้ารู้ตรงนี้เราเพ่งอยู่รู้สึกไหมมันแน่นรู้อย่างที่มันเป็นนะรู้ไปเรื่อยๆใจเย็นๆเวลาภาวนาอย่าอยากเยอะอย่ารีบร้อนไม่ต้องภาวนาเพื่อจะเอาอะไรทั้งสิ้นปฏิบัติถือว่าเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าอย่างเดียวเราไม่เอาอะไรเราปฏิบัติไปเรื่อยๆนะจะได้ผลดีนะถ้าใจเราอยากได้ผลเร็วๆมันจะช้าเบอร์6ภาวนาในรูปแบบโดยพุทโธดูร่างกายหายใจสวดมนต์นั่งสมาธิวันละ30นาทีถึง1ชั่วโมงในชีวิตประจำวันดูร่างกายเดินยืนนั่งนอนดูอารมณ์ความรู้สึกสุขทุกข์ทางกายใจดูกุศลอกุศลช่วงนี้ทำสมาธิให้จิตตั้งมั่นรู้สึกว่าตัวเองแยกขันธ์ออกจากกันได้ไม่ทราบเห็นจริงหรือไม่คะเห็นจริงนะแล้วภาวนาเก่งชะละอันนี้ถือว่าเก่งจริงๆนะไม่ใช่ว่าดีตามมาตรฐานที่ว่านะคนนี้ใช้ได้เลยละขันธ์มันแยกจิตมันทรงสมาธิอยู่โดยไม่ต้องรักษาดีถ้ายังต้องคอยประคับประคองมันจะแน่นๆนี่มันเป็นอัตโนมัติขึ้นมาดีแล้วนะต่อไปพอจิตมันตั้งมั่นได้อย่างนี้นะก็เดินปัญญาได้ละเวลาเดินปัญญานะถ้าสติระลึกรู้กายก็ให้ดูไตรให้เห็นไตรลักษณ์นะไม่ต้องดิ้นรนมากนะบางครั้ง
จิตมันสติมไปดูที่กายแล้วมันไม่ดูไตรลักษณ์นะมันดูกายเฉยๆบางทีมันไปดูกายแล้วมันก็ไปดูไตรลักษณ์รู้สึกไหมเราสั่งไม่ได้นะตรงที่มันไปดูกายเฉยๆเป็นสมถะตรงที่มันไปดูกายแล้วมันเห็นไตรลักษณ์มันขึ้นวิปัสสนาแล้วนะแล้วเวลาจิตมันถลำไปที่กายก็รู้นะใช้ได้ที่ฝึกอยู่ดีเชียวละจิตไม่เข้าฐานดูออกไหม เบอร์ 7 เบอร์ 7ภาวนาในรูปแบบดูลมหายใจดูกายดูจิตที่คิดดูกิเลสดูสภาวะในชีวิตประจำวันดูการปรุงดูไตรลักษณ์ขอหลวงปู่แนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์และตนเองสามารถทำได้ในชาตินี้ค่ะเอางั้นเลยเหรอ สิ่งที่เป็นประโยชน์เหรอไม่ทำบาปทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อมทำจิตให้ผ่องแผ้วนี่เป็นประโยชน์แน่นอนเลยนะพัฒนาศีลสมาธิปัญญาของเราไปคอยรู้ทันไอ้ตัวกูเก่งอะไรพวกนี้รู้ทันมันนะถ้ามันผุดขึ้นมาก็รู้สังเกตตัวเองเวลาเราภาวนาบางครั้งใจมันอยากพูดธรรมะอะไรเงี้ยบางคนนะบางคนใจมันอยากพูดธรรมะอย่าไปเชื่อมันนะดูของเราเบอร์ 7ภาวนาดีเหมือนกันนะใช้ได้สังเกตไหมเวลาจิตมันรวมเข้าไปนะมันยังมีความไหวอยู่ภายในนะมันขยับไปขยับมาได้ก็ให้รู้เฉยๆไม่ต้องไปห้ามมันหรอกถ้าจงใจมากไปมันก็จะแน่นขึ้นมาเนี่ยคอยเรียนรู้ตัวเองเป็นขณะไปเราเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นการบังคับไม่ได้นะตามรู้ตามเห็นไปถึงเวลาก็มาทำความสงบนะให้จิตได้อยู่กับความสงบได้พักผ่อนพอสมควรแล้วก็ออกมาเดินปัญญาเก่งสมาธิดีดูขันมันกับจิตมันคนละอันกันนะดูบ่อยๆเบอร์ 8เบอร์ 8ภาวนาในรูปแบบสวดมนต์ตอนเช้าทุกวัน40 นาทีในชีวิตประจำวันพยายามมีสติรู้ในระหว่างวันรู้สึกตนเองฟุ้งซ่านและหลงมากขอคำแนะนำเพิ่มเติมด้วยค่ะรู้ถูกแล้วฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านไม่ต้องให้หายหรอกรู้เฉยๆนะงั้นต่อไปนี้นะแต่ต้องรู้ร่างกายด้วยนะรู้จิตอย่างเดียวไม่พอรู้จิตแล้วมันจะหลงง่ายมันจะเผลอยาวร่างกายขยับรู้สึกร่างกายหันซ้ายหันขวารู้สึกกายบ่อยๆจิตมันจะมีกำลังมากกว่านี้นะเบอร์ 1นะมันทำไมชอบเพ่งนักนะพระอาจารย์นะเขกหัวทิ้งนั่งใกล้ๆอย่าไปเพ่งเอาไม่ใช่อึดอัดนะสบายๆนะภาวนาถ้าใจเครียดนะใจเป็นอกุศลนะมันเกิดจากโลภอยากดีพอมีความโลภแล้วมันไม่ได้ยินดีอย่างที่อยากนะใจมันก็ขับแค้นไม่สบายใจอึดอัดนะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะตามเวลานาฬิกาอะไรก็ไม่รู้ละแต่10 โมงแล้วนะจิตใครไหลไปที่นาฬิกาบ้าง เมื่อกี้ประมาณ 20%หานาฬิกานะขยันภาวนานะตั้งอกตั้งใจชีวิตนะตั้งใจไว้ได้พบศาสนาพุทธแล้วขออุทิศความสุขความสบายความเคยตัวต่างๆนะขออุทิศถวายพระพุทธเจ้าต่อไปนี้เราจะเป็นลูกที่ดีของพระพุทธเจ้าเราจะคอยขัดเกลาจิตใจของตัวเองนะกิเลสอะไรยังไม่ละก็รู้ทันมัน
เดี๋ยวมันก็ละกุศลอะไรยังไม่ได้เจริญก็เจริญซะในชีวิตมันก็จะร่มเย็นเป็นสุขนะโลกข้างนอกยิ่งนับวันยิ่งร้อนนะเราไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะเรากำหนดไม่ได้คนที่มันกำหนดชะตาชีวิตของโลกพวกมหาอำนาจพวกอะไรเงี้ยเราทำอะไรไม่ได้เราก็พยายามฝึกจิตฝึกใจของเรามองโลกไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นแล้วก็มองไปมันก็แค่สภาวะหนึ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปความสุขเป็นของที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปความทุกข์เป็นของที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นนะพยายามมองมันไปว่ามันเป็นแค่ของที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเท่านั้นแหละใจเราก็จะเข้มแข็งยอมรับความจริงว่าทุกอย่างไม่ได้อยู่ในอำนาจบังคับถ้าใจเรายอมรับความจริงได้ใจก็จะไม่ดิ้นถ้าใจไม่ดิ้นนะใจก็เข้าถึงความสงบสุขได้วันนี้เท่านี้นะ